จะให้ถูกใจคนทั้งโลกคงเป็นไปไม่ได้หรอกดังคนรุ่นเก่าเขาบอก10 คน 11 หัวใจอันนิจจังอนัตตาทุกคนล้วนแก่ชราตายไปเหมือนกันทุกคนไม่มีใครใหญ่กว่าโลกไม่มีใครโกงความตายได้งั้นตัวเราเป็นใครใหญ่เล่าให้ใครมาตัดสิน